นกแสกคนรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่เคยเห็นแต่ถ้าคนรุ่นเก่าๆได้ยินจะรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายชาวบ้านจึงมักเรียกว่านกผีจริงๆแล้วนกแสกมีประโยชน์มากๆในเชิงระบบนิเวศหากไม่มีนกแสกโลกนี้อาจจะเต็มไปด้วยโรคที่มีหนูเป็นพาหะเพราะนกแสกตัวหนึ่งกินหนูเป็นอาหารถึง700ตัวในช่วงชีวิตของเขาพบเรื่องนกและเสวนากับนักอนุรักษ์ตัวจริงอาจารย์ศศินอาจารย์วิจักรลุงเชนพี่โน้ตและอีกหลายๆเรื่องที่น่าสนใจใน First Asian BirdLife Festival and Nature Expo 2020 ครั้งแรกของเอเชียวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 18-19 มกราคม 2563 ณ พิพิธภัณฑ์พระราม 9 องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติปทุมธานี